พริกนี่เละแล้วจะมาเผ็ดโปเผ็ดเอาสิมาตำทะเลปลานะครับว่าเป็นตำทะเลไทยครับตำปูปลาทะเลตามด้วยมะเขือเทศมะเขือเคี่ยนั่นบอก2 หมากมะกอกหนักนึงปลาต้มปลาแดกต้ม3 ช้อนผงชูรสอันนี้โนโมโตะโตมันอย่างเค็มถือกินกับน้ำลายไหลอ่ะใส่ปูครับปูดองไปหาเองเลยนะครับหาจากทะเลก็ลอยตามด้วยผักพายลวกอันนี้ไม่ใช่อะไรใส่ขนมจีนครับข้าวปุ้นคนตามด้วยทะเลลวกมากินดิบครับจะเฮียนกินโอ้จะแซ่บครับน้ำลายใหญ่คือกินแล้วน้ำลายอะไรเพื่อน้ำลายอะไรอะไรเอาตาหน้าเสียมเดี๋ยวละต้องเอามาก็ดีเลยแหละแซ่บบ่แซ่บอยู่แซ่บแล้วเนาะเอาสิมึงซิมรสแซ่บเพราะว่าแซ่บ